เขาในคลิปนี้ได้แรงบันดาลใจจาก SCP-1000 กระเทียมได้นำมาแต่งเติมเนื้อหาขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเพื่อความอรรถรสหากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้นะคะ มีเรื่องเล่าว่ามีสิ่งมีชีวิตคล้ายลิงที่มีขนาดใหญ่ดวงตาของมันกลมโตถูกพบบ่อยครั้งที่เทือกเขาหิมาลัยรายละเอียด SCP-1000 SCP-1000 มีลักษณะคล้ายลิงหากินตอนกลางคืนโดยกินทั้งพืชและสัตว์จัดอยู่ในสายพันธุ์ของลิงยักษ์โฮมินินี้ตัวที่โตแล้วจะมีความสูง 1-3 เมตรและหนัก 90-270 กิโลกรัมพวกมันมีขนสีขาวเทาดำน้ำตาลหรือแดงมีตาโตและสายตาดีมากมีสันคิ้วนูนชัดเจนและรอยที่หน้าผากคล้ายกับกอริลลามีทั้งเพศผู้และเพศเมียระดับสติปัญญานั้นจัดอยู่ในระดับเดียวกับลิงชิมแปนซี SCP-1000 มีวิวัฒนาการมาพร้อมกับมนุษย์พวกมันเคยมีจำนวนมากอยู่ในยุคเดียวกับมนุษย์ยุคแรกจนกระทั่ง 10,000 ถึง 15,000 ปีก่อนเกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่จนประชากรเหลืออยู่เพียง 1-5% เท่านั้นบริเวณที่มีประชากรของ SCP-1000 หนาแน่นที่สุดคือภาคพื้นแปซิฟิกตะวันตกเฉียงเหนือของทวีปอเมริกาเหนือและเทือกเขาหิมาลัยในเอเชียจำนวนประชากรของมันดูจะคงที่มีรายงานการพบ SCP-1000 ในทุกทวีปมาโดยตลอดในระยะ 5 ปีมานี้มีรายงานการพบเจอเป็นจำนวนมากมาตรการกักกันพิเศษในตลอดระยะเวลาหลายสิบปีจะมีการตรวจสอบเรื่องของ SCP-1000 ที่รายงานตามสื่อทั้งหมดเพื่อพิสูจน์ยืนยันข้อเท็จจริงบุคคลหรือกลุ่มบุคคลใดๆที่สืบหาตัว SCP-1000 ให้หน่วยปฏิบัติการเซต้าคอยจับตาดูและทำลายความน่าเชื่อถือหรือลบความทรงจำด้วยสารวา909หลักฐานใดๆของ SCP-1000 นั้นจะต้องเก็บมาไว้ในการครอบครองของสถาบันและถ้าจำเป็นให้สับเปลี่ยนกับของทำเลียนแบบทันทีการอ้างว่าได้เห็น SCP-1000 ให้ทีมเซต้าทำการตรวจสอบด้วยแม้จะเป็นเรื่องที่ฟังดูแล้วเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามห้ามไม่ให้มีปฏิสัมพันธ์ใดๆกับ SCP-1000 ทั้งที่อยู่ในป่าหรือถูกจับแล้วก่อนจะได้รับอนุญาตจากผู้อำนวยการโจแต่มีเหตุการณ์ที่ทำให้หลายสิ่งหลายข้อมูลที่ถูกบันทึกไว้ต้องเปลี่ยนไปเหตุการณ์ครั้งมันเริ่มขึ้นในปี 1998 ณ เทือกเขาหิมาลัยประเทศภูฏานทีมปฏิบัติเซต้าจำนวน 40 คนได้กำลังทำการล้อมจับ SCP-1000 สิ่งมีชีวิตคล้ายลิงที่มีความสูงประมาณ 3 เมตรท่าทางดุร้ายและป่าเถื่อนเจ้า SCP-1000 ตัวนี้เป็นตัวที่8ที่องค์กรสามารถทำการล้อมจับได้ทันโดยตลอดระยะหลาย10 ปีทางองค์กรได้รับรายงานการพบเจอมาตลอดแต่ในระยะ 5 ปีให้หลังมานี้องค์กรได้รับการรายงานการปรากฏตัวของมันบ่อยครั้งและระยะเวลาติดกันมากขึ้นโดยระหว่างการจับ SCP-1000 นั้นมันได้ถืออุปกรณ์บางอย่างที่มีหน้าตาประหลาดเจ้า SCP-1000 สามารถใช้มันในการปล่อยคลื่นเสียงระดับสูงออกมาเพื่อขัดขวางระหว่างการจับกุมภายหลังอุปกรณ์ประหลาดนี้ถูกเรียกว่า SCP-1000-A ทีมปฏิบัติการเซต้าได้รับคำสั่งห้ามทำอันตรายเจ้า SCP-1000 จนเสียชีวิตSCP-1000 คำรามเสียงดังก้องเพื่อเป็นการขู่ไม่ให้พวกเจ้าหน้าที่เข้าใกล้ตัวมันแต่ในที่สุดทีมเซต้าได้ทำการจับกุมได้สำเร็จโดยระดมยิงกระสุนยาสลบและนำเจ้า SCP-1000 มายังสู่กักกันการจับกุมเจ้า SCP-1000 ในครั้งนี้มันได้สร้างความฉงนให้กับทุกคนเพราะในเวลาต่อมาเจ้า SCP-1000 ตัวนี้ได้สื่อสารกับนักวิจัยด้วยภาษามนุษย์ซึ่งมันได้สร้างความประหลาดใจให้กับทางทีมวิจัยและบุคลากรระดับสูงอย่างผู้อำนวยการโจเป็นอย่างมากโดยก่อนหน้านี้ SCP-1000 ตัวอื่นๆจะสื่อสารได้เพียงคำสั้นๆที่ตีความหมายได้ยาก
แต่เจ้า SCP-1000 ตัวนี้มันต่างออกไปช่วงแรกทางทีมวิจัยได้พยายามสื่อสารกับ SCP-1000 จนสามารถวิเคราะห์การทำงานของเจ้า SCP-1000-A ได้บางส่วนโดยสิ่งที่ SCP-1000-A สามารถทำได้นั้นคือการลบความทรงจำทางทีมนักวิจัยยังคงพยายามสื่อสารกับ SCP-1000 เพื่อศึกษาหาข้อมูลแหล่งที่มาของเผ่าพันธุ์และการทำงานของ SCP-1000-A เพิ่มเติมแต่ SCP-1000 ไม่ยอมบอกรายละเอียดใดๆจนเวลาผ่านไป5 เดือนทีมวิจัยก็ยังไม่สามารถได้ข้อมูลอะไรมากนักบุคลากรระดับสูงตัดสินใจให้ใช้กระบวนการทรมานร่างกายของ SCP-1000 ด้วยอุปกรณ์ไฟฟ้าแรงสูงเพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลแต่มันไร้ผล SCP-1000 ไม่ยอมปิดปากกระบอกข้อมูลอะไรเลยแม้แต่น้อยทางองค์กรยังคงสั่งให้มีการปฏิบัติการตามแผนเดิมต่อเนื่องและให้ปรับระดับความเข้มข้นของกระแสไฟฟ้าให้สูงมากขึ้นเจ้า SCP-1000 ถูกกระแสไฟฟ้าแรงสูงเข้าทำร้ายร่างกายอย่างหนักแต่มันก็ยังทนและไม่พูดอะไรเช่นเคยทำได้เพียงจ้องมองกลุ่มนักวิจัยด้วยสายตาที่เศร้าหมองเวลาผ่านไป2 อาทิตย์สภาพร่างกายของเจ้า SCP-1000 แสดงออกถึงความอ่อนแรงเป็นอย่างมากจากการโดนทรมานติดต่อกันเป็นเวลานานและได้หมดสติไปผู้อำนวยการโจได้เรียกหน่วยทีมแพทย์ประจำศูนย์เข้ามาดูแลดร.ฟานเบิร์กสันเป็นหัวหน้าทีมในขณะนั้นร่างของเจ้า SCP-1000 ถูกล่ามด้วยอุปกรณ์พิเศษทั้งแขนขาลำตัวและคอทีมแพทย์ทำการตรวจเช็คสภาพร่างกายของเจ้า SCP-1000 ผลการตรวจระบุว่าชีพจรของเจ้า SCP-1000 นั้นเต้นช้าลงซึ่งเป็นการบ่งชี้สภาพร่างกายของเจ้า SCP-1000 อยู่ในสภาวะย่ำแย่ดร.ฟานเบิร์กสันจึงสั่งให้ทีมให้ยากระตุ้นชีพจรและสั่งให้ลูกทีมทำการติดตามอาการของ SCP-1000 อย่างใกล้ชิดโดยมอบหมายให้เจ้าหน้าที่แอนนาเป็นผู้รับหน้าที่นี้เจ้าหน้าที่แอนนาปฏิบัติหน้าที่ของเธอเป็นอย่างดีในแต่ละวันที่เธอปฏิบัติหน้าที่เธอจะพร่ำไปได้เปื่อยเพราะไม่มีใครอยู่ในห้องนั้นมีเพียงเธอและเจ้า SCP-1000 ในสภาพที่ยังไม่ได้สติเจ้าหน้าที่แอนนามักจะพูดคุยกับเจ้า SCP-1000 อยู่ประจำพูดถึงเรื่องราวชีวิตของเธอและพูดถึงลูกๆของเธอเจ้าหน้าที่แอนนาบ่นขึ้นว่าเจ้า SCP-1000 น่าจะมีชื่อนะฉันจะได้เรียกชื่อได้ถูกสวัสดีฉันชื่อแอนนาเธอละชื่ออะไรเจ้าหน้าที่แอนนาได้หัวเราะเบาๆไปกับสิ่งที่เธอได้พูดออกไปและเธอได้เปิดเพลง Stand By Meเพลงโปรดของเธอในทุกๆวันที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในวันหนึ่งเจ้า SCP-1000 ได้พื้นจากการหมดสติแต่ระดับความดันและชีพจรยังไม่ปกติเจ้าหน้าที่แอนนาได้รายงานไปยังดร.ฟานเบิร์กสันทันทีเจ้า SCP-1000 ลืมตาแล้วมองมาที่เจ้าหน้าที่แอนนาเป็นไงเจ้าตัวใหญ่ไม่ต้องห่วงนะฉันไม่ทำร้ายเธอเจ้าหน้าที่แอนนาได้ทักทายเจ้า SCP-1000 ทันใดนั้นเจ้า SCP-1000 ตอบกลับว่าสวัสดีเด็กน้อยวันนี้เจ้ายังไม่ได้เล่าเรื่องของลูกๆเจ้าเลยเจ้าหน้าที่แอนนาตกใจในสิ่งที่ SCP-1000 พูดกับเธอประหลาดใจว่าเจ้า SCP-1000 นั้นหมดสติแต่ทำไมถึงรับรู้เรื่องราวที่เธอเคยพูดไว้เธอได้รายงานสิ่งที่เกิดขึ้นให้กับผู้อำนวยการโจผู้อำนวยการโจสั่งให้เธอปฏิบัติหน้าที่ต่อไปโดยผู้อำนวยการโจได้ติดตามเหตุการณ์ต่างๆผ่านกล้องวงจรปิดอย่างใกล้ชิดในแต่ละวันเจ้าหน้าที่แอนนาพยายามพูดคุยกับเจ้า SCP-1000 เธอจะเป็นฝ่ายนำเรื่องราวต่างๆมาพูดเสมอส่วน SCP-1000 นั้นเป็นผู้ฟังที่ดีและบางเรื่องที่แอนนาเล่าก็ทำให้เจ้า SCP-1000 หัวเราะเจ้าหน้าที่แอนนารับรู้ได้ว่าเจ้า SCP-1000 คงไม่ทำร้ายเธอเวลาผ่านไป3 อาทิตย์อาการของ SCP-1000 ยังไม่ดีขึ้นและมีแนวโน้มแย่ลงเจ้าหน้าที่แอนนาอ่านเอกสารข้อมูลการตรวจสภาพร่างกายต่างๆเธอได้มองเจ้า SCP-1000 ด้วยใบหน้าที่เศร้าและถาม SCP-1000 ไปว่าทำอย่างไรเธอถึงจะดีขึ้น SCP-1000 ตอบกลับมาข้าอยากกลับบ้าน
หน้าที่แอนนาถามกลับไปอีกครั้งว่าบ้านของเธออยู่ไหนมันเป็นอย่างไร แล้วพวกเธอคืออะไรมาจากไหนกันแน่ ใช่ ข้าคือเยติ หรือไอตีนโตที่พวกเจ้าตั้งให้กับพวกข้า SCP-1000 ได้เริ่มพูดให้เจ้าหน้าที่แอนนาฟัง แต่หลายสิ่งที่พวกเจ้ารู้ก่อนหน้านี้ที่เกี่ยวกับข้ามันผิดไปจากสิ่งที่ข้ากำลังจะเล่า ข้อมูลที่เจ้ารู้ มันก็ไม่ใช่ความจริงทั้งหมดหรอกนะเด็กน้อย มันมีหลายเรื่องที่โกหกต่อกันมา และมันบิดเบือนไปตามกาลเวลา มันไม่เคยมีโรคแฝงแบบผิดธรรมชาติที่ทำให้พวกข้าสูญพันธุ์กัปตันข้ามีอายุที่ยืนยาวดูข้าตอนนี้สิข้ามีอายุมาแล้วหลายพันปี พวกเจ้ายังโกหกเรื่องระดับสติปัญญาของพวกข้าว่าฉลาดพอๆกับชิมแปนซีข้าอยากบอกเจ้าเช่นกันว่ามันตลกสิ้นดีที่เอาเผ่าพันธุ์ข้าไปเปรียบกับสายพันธุ์ที่วิวัฒนาการได้ช้าเช่นนั้นและเผ่าพันธุ์ข้าไม่ได้ดุร้ายเหมือนในภาพยนตร์ที่พวกเจ้าสร้างขึ้นแต่ข้าก็เข้าใจได้กับสิ่งที่พวกเจ้าบันทึกไว้เพราะหลายพันปีหลายร้อยปีหรือหลายสิบปีมานี้พวกข้าก็แสดงออกมาให้พวกเจ้าเห็นว่าพวกข้าเป็นเพียงลิงโง่และขี้โมโหเท่านั้น SCP-1000 และเจ้าหน้าที่แอนนามองหน้ากันและหัวเราะเบาๆด้วยกันทั้งคู่ เจ้าอยากรู้เรื่องทั้งหมดหรือไม่ข้าจะเล่าให้ฟังทันใดนั้นเสียงประตูห้องกักกันดังขึ้นเจ้า SCP-1000 หยุดพูดและเหลือบไปมองผู้อำนวยการโจและดร.ฟานเบิร์กสันเดินเข้ามานั่งลงสิโจเจ้าเองอยากรู้เรื่องราวทั้งหมดไม่ใช่เหรอ SCP-1000 พูดกับผู้อำนวยการโจและได้มองไปที่กล้องวงจรปิดผู้อำนวยการโจสั่งให้ปิดการทำงานของกล้องวงจรปิดทั้งหมดในห้องกักกันเรื่องทั้งหมดที่เจ้าอยากรู้มันย้อนกลับไปเมื่อ 20,000 ปีก่อนทายาทแห่งจันทรานั่นคือชื่อเรียกเผ่าพันธุ์ของข้าพวกข้ามีวิวัฒนาการเคียงคู่มากับมนุษย์ผู้ซึ่งใช้ชีวิตในยามกลางวันแต่พวกข้าย่ำเดินในยามราตรีเราเปรียบได้ดั่งพี่น้องกันแต่ในช่วงหนึ่งของการวิวัฒนาการพวกมนุษย์อย่างเจ้ายังล่าสัตว์เก็บผลไม้อยู่นั้นมีเหตุการณ์ที่ทำให้เผ่าพันธุ์ของข้าได้วิวัฒนาการเกินมนุษย์ไปหลายพันปีพวกข้ามีเครื่องมืออุปกรณ์ทำการเกษตรปศุสัตว์สร้างบ้านเรือนที่มั่นคงอาวุธต่างๆในขณะที่มนุษย์ได้แต่เฝ้ามองในยุคไพโตซีนพวกข้ามีจำนวนนับร้อยล้านได้ตั้งรกรากไปทั่วโลกในเวลานั้นพวกเจ้าก็เป็นเหมือนสัตว์หายากในสายตาของพวกข้าจะว่าไปก็เปรียบได้เหมือนกับที่เจ้ากำลังมองกอริลลาในตอนนี้จำนวนมนุษย์อย่างพวกเจ้าในเวลานั้นมีประมาณ 100,000 ถึง 200,000 คนและพวกเจ้าหลีกเลี่ยงชุมชนของพวกข้าเหมือนสัตว์ป่าที่เดี๋ยวนี้มันเลี่ยงพวกเจ้าพวกข้าพยายามกันพวกเจ้าออกไปในเขตสงวนพันธุ์ห้ามล่าเป็นพื้นที่ที่พวกข้าตั้งขึ้นมาเพื่อรักษาเผ่าพันธุ์ของพวกเจ้าเผ่าพันธุ์ของข้าได้สร้างอารยธรรมเกินกว่าที่พวกเจ้าจะเข้าใจพวกข้าเริ่มสร้างเมืองหลวงของเผ่าพันธุ์แห่งจันทราขึ้นนครอันยิ่งใหญ่นี้ที่ต้องเดินข้ามภูเขาน้ำแข็งและผ่าเข้าไปในถ้ำที่ลึกที่สุดระหว่างทางเข้าไปจะมีเหล่าทหารที่เป็นฝูงแมลงคอยพิทักษ์มียานลอยฟ้าที่มีลักษณะคล้ายงาช้างคอยลาดตระเวนและเมื่อไปถึงเนินสูงที่อยู่สุดปลายทางของถ้ำนั้นคือโถงกว้างใหญ่ที่ตั้งเมืองนครหลักของพวกข้านครจลัดดาราศูนย์กลางแห่งอารยธรรมของเผ่าทายาทแห่งจันทราพวกเราส่วนใหญ่อาศัยอยู่นครแห่งนี้มีทั้งตัวสูงเตี้ยอ้วนผอมมีหญิงมีชายมีผู้เยาว์และมีผู้เฒ่าทั้งหมดล้วนเป็นพี่น้องกันนครจลัดดาราแห่งนี้สวยด้วยธรรมชาติงดงามกว่าที่ใดบนโลกมนุษย์บนผนังถ้ำมีแสงระยิบระยับจากหินและต่างๆคล้ายหมู่ดาวบนท้องฟ้ามีพฤกษาที่สูงใหญ่สีฟ้าครามส่องแสงงดงามราวกับดวงจันทร์อยู่ใจกลางนครชื่อของมันคือพฤกษาคูอลินและพฤกษาคูอลินที่ส่องสว่างนั้นคือความลับของเผ่าพันธุ์ข้าจุดเปลี่ยนของวิวัฒนาการแบบก้าวกระโดด
ในช่วงแรกที่กำลังก่อตั้งนครจลัดดาราขึ้น เอลูอาและนาทูล่าองค์เหนือหัวของเผ่าพันธุ์ทายาทแห่งจันทราทั้งมวลได้เจอกับเศษอุกกาบาตสีฟ้าคราม2 ชิ้นที่อยู่ลึกเข้าไปในที่อันมืดมิดที่สุดของโถงนครมันมีชีวิตมันได้เลือกทั้งสองโดยได้มอบพลังงานแห่งวิทยาการอันยิ่งใหญ่ให้เอลูอาได้นำมันผนึกไว้กับบัลลังก์ของทั้งสองพระองค์ในชั่วข้ามคืนมันได้เติบโตเป็นพฤกษาใหญ่ปกคลุมทองพระโรงแห่งจลัดดาราอุกกาบาต1 ชิ้นได้กลายเป็นดอกคูอาลินดอกไม้ที่ตูมตลอดเวลาและไม่เคยเบ่งบานมันคือแหล่งขุมพลังงานต้นกำเนิดวิทยาการชีวภาพทั้งมวลของพวกข้ารากของพฤกษาคูอาลินได้ช้อนชัยแผ่ขยายออกไปทุกหนแห่งเปรียบได้ดั่งพมารดาที่สร้างทุกสรรพสิ่งหลอมรวมจิตวิญญาณของพวกข้าเข้ากับมันและทำให้เผ่าพันธุ์ของข้านั้นมีอายุที่ยืนยาวและวิวัฒนาการสติปัญญาที่สูงขึ้นมากกว่าเดิมแต่มีเพียงองค์เอลูอาและนาทูล่าหรือผู้มีสายเลือดของทั้งสองเท่านั้นที่สามารถขับเคลื่อนขุมพลังที่แท้จริงของดอกคูอาลินได้นี่เป็นอีกความลับหนึ่งที่ไม่มีใครรู้ได้ว่าเจ้าพลังงานที่ส่งต่อโดยสายเลือดมันทำอะไรได้บ้างแต่ทั้งเอลูอาและนาทูล่าก็ได้ถ่ายทอดสอนวิทยาการต่างๆให้กับเผ่าพันธุ์ของพระองค์วิทยาการชีวภาพของพวกข้านั้นมีกลไกที่ลึกซึ้งไม่ต่างจากเทคโนโลยีอันทันสมัยของพวกเจ้าในตอนนี้พวกเจ้าสร้างเครื่องบินด้วยเทคโนโลยีและกลศาสตร์แต่ข้าสร้างนกขนาดใหญ่ด้วยเทคโนโลยีชีวภาพให้กลายเป็นยานความเร็วสูงเราสร้างฝูงสัตว์ให้กลายเป็นพาหนะเคลื่อนที่เหมือนรถไฟของพวกเจ้าเราสร้างต้นไม้พุ่มไม้กลายเป็นพาหนะลอยฟ้าหรือแม้แต่การใช้แมลงปีกแข็งเป็นอุปกรณ์สื่อสารเหมือนโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์หรือแม้แต่ระเบิดในนครของเราเต็มไปด้วยอารยธรรมมากมายอารยธรรมของข้านั้นยิ่งใหญ่ไม่แพ้แอตแลนติสแต่แล้ววันหนึ่งอารยธรรมของข้าก็ถึงเวลาที่ล่มสลายด้วยฝีมือของพวกเจ้าพวกที่ล้าหลังกว่าข้าในเวลานั้นพอท้ายที่สุดพวกเจ้าได้เริ่มเข้าใจวิทยาการของพวกข้าเหตุการณ์ทั้งหมดมันเกิดขึ้นในวันที่พวกข้าได้รับรู้ว่ามนุษย์มีสติปัญญาเฉกเช่นกันแต่ยังน้อยนิดเราได้ไว้ใจมนุษย์เช่นเจ้าให้เข้ามายังนครจลัดดาราได้สอนวิทยาการต่างๆเพื่อให้พวกเจ้าสามารถวิวัฒนาการขึ้นมาได้บ้างแต่แล้วจิตใจอันมืดบอดของมนุษย์นำพาให้พวกเจ้าโหยหาขุมพลังงานต้นกำเนิดวิทยาการทั้งหมดและต้องการกำจัดเผ่าพันธุ์ทายาทแห่งจันทราในวันหนึ่งพวกเจ้าได้ใช้เทคโนโลยีของพวกข้าเข้าโจมตีบุกไปยังพฤกษาคูอาลินโดยที่พวกข้าไม่ทันตั้งตัวเหล่ามนุษย์ผู้บ้าคลั่งใช้เครื่องมือที่ได้เรียนรู้ทำให้ดอกคูอาลินเบ่งบานและมันเกิดแรงระเบิดเป็นวงกว้างดูเหมือนว่าดอกไม้บนโลกทั้งหมดจะพิบานในวันนั้นพวกข้าเรียกมันว่าวันแห่งพฤกษาบานฟังดูงดงามแต่นั้นมันทำลายเผ่าพันธุ์ทายาทแห่งจันทราไปมากมายในวันเดียวเพราะเผ่าพันธุ์ของข้าเชื่อมโยงกับขุมพลังงานนี้เหลือพวกที่รอดชีวิตไม่มากต่างหนีตายจากการไล่ล่าที่ไร้ความปราณีพวกเจ้าได้ใช้วิทยาการทำให้พวกข้าไร้สติปัญญาและวิวัฒนาการของพวกข้าละเลือนปล่อยให้ใช้ชีวิตรอดไม่ต่างจากลิงพวกเจ้ายังได้เข็นฆ่าสิ่งมีชีวิตต่างๆในนครจลัดดาราที่พวกข้าเคยสร้างไว้และเผาต้นคูอาลินเผานครจลัดดาราให้กลายเป็นเพียงขี้เถ้าที่ปลิวไปกับสายลมด้วยอาวุธชีวภาพของพวกข้าเองพวกเจ้าไม่ทิ้งร่องรอยความทรงจำอันงดงามเอาไว้เลยหรือแม้แต่ความทรงจำของพวกเจ้าเองเพราะในท้ายที่สุดพวกเจ้าก็แข่งแย่งอำนาจกันเองและได้หันอาวุธนั้นใส่ตัวเองลบความทรงจำทุกอย่างที่เกิดขึ้นลบเรื่องราวของพวกข้าและอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยมีบนโลกนี้ไปเสียสิ้นท้ายที่สุดพวกเจ้าส่วนใหญ่ที่เหลือก็กลับไปล่าสัตว์เก็บผลไม้เหมือนเดิมไม่ได้ฉลาดขึ้นสักนิดโดยมีมนุษย์ไม่กี่คนในวันนั้นที่ปกป้องความจำไว้ได้และได้เก็บงำความลับนั้นถ่ายทอดเรื่องราวจากรุ่นสู่รุ่นแต่งนิทานของเผ่าพันธุ์ข้าขึ้นมาใหม่และทั้งหมดนั่นก็ทำให้พวกเจ้ามาถึงทุกวันนี้
ส่วนพวกข้าที่เหลืออยู่ต่างพยายามซ่อนตัวเฝ้ามองโลกและความเป็นไปของพวกมนุษย์ ซึ่งท้ายที่สุดในช่วงหลายสิบปีมานี้ พวกข้าได้สติปัญญาและความรู้วิทยาการกลับคืนมาแล้วบางส่วน รวมถึงได้รับการติดต่อให้กลับบ้านที่มีดอกคูอลินดอกที่2 เพราะในวันที่พวกเจ้าทำลายนครจลัดดาราของข้าด้วยความป่าเถื่อนนั้น มีหนึ่งในเผ่าพันธุ์ของข้าได้นำเศษอุกกาบาตอีก1 ชิ้นที่ไม่ได้รับความเสียหายหลบหนีออกจากนครได้ทัน และตอนนี้มันกำลังเติบโตเป็นต้นกล้าของต้นคูอลิน และนี้คงเป็นเหตุผลที่สติปัญญาของพวกข้าได้กลับคืนมา ต้นคูอลินยืนต้นที่ใดที่แห่งนั้นจะกลายเป็นบ้านแห่งใหม่ของพวกทายาทแห่งจันทราเลยเป็นเหตุที่ทำให้พวกเจ้าถึงได้พบเจอพวกข้าบ่อยหนักในช่วงหลังๆมานี้เพราะทายาทแห่งจันทรากำลังทยอยเดินทางกลับบ้านเช่นเดียวกับในวันที่พวกเจ้าเจอตัวข้าและจับข้าได้นั่นแหละวันนั้นพายุหิมะตกหนักมันเป็นเวลาที่เหมาะที่พวกข้าประมาณ100 กว่าชีวิตต้องเดินทางออกจากแหล่งซ่อนตัวข้าเป็นผู้นำกลุ่มโดยมีน้องสาวและน้องชายของข้าร่วมเดินทางไปด้วยข้าได้พยายามพากลุ่มเดินแฝงกายไปกับพายุหิมะแต่ดันมีเจ้าตัวเล็กพัดหลงข้าจึงออกตามหาจนเจอและกำลังพากลับไปสมทบกลุ่มแต่ความโชคร้ายที่ต้องมาเจอเข้ากับพวกเจ้าข้าบอกเจ้าตัวเล็กรีบไปเตือนกลุ่มและให้รีบเดินทางไปก่อนให้เร็วที่สุดโดยข้าได้หลอกล่อพวกเจ้าอยู่นานซึ่งมันประสบความสำเร็จกลุ่มของข้าข้ามแนวเขาไปได้ทั้งหมดแต่การเดินทางกลับบ้านเพื่อไปทำหน้าที่ของข้ามันก็สิ้นสุดลงในห้องเหล็กบ้าๆในตอนนี้เช่นกันพวกเจ้าคงอยากรู้และอยากไปที่แห่งนั้นด้วยเหตุผลอะไรก็ตามพวกเจ้าอย่าได้หวังเพราะพวกข้าได้เริ่มอารยธรรมและวิทยาการเก่าแก่ของพวกข้าแล้วซึ่งมันทำให้เครื่องมือเทคโนโลยีความรู้อันน้อยนิดของพวกเจ้าไม่มีทางรู้ว่าสถานที่แห่งนั้นอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้นอกจากเจ้าจะมีสายเลือดของทายาทแห่งจันทราในกายเจ้าซึ่งมันเป็นไปไม่ได้พวกเจ้าคงหยิ่งทะนงกับการไขความรู้จากอุปกรณ์หลายชิ้นของอารยธรรมของข้าที่รวบรวมมาได้ก่อนหน้านี้รวมถึงเครื่องรางของข้าด้วยแต่ข้าจะบอกพวกเจ้าไว้นะโจพวกเจ้ายังไม่เข้าใจมันอย่างลึกซึ้งสิ่งที่เจ้ารู้มันเพียงเศษธุลีเมื่อเทียบกับสิ่งที่พวกข้ารู้และตอนนี้ข้ารับรู้ได้ถึงจิตใจของพวกเจ้า พวกเจ้ากำลังกลัวและกำลังมองว่าพวกข้าคือสิ่งอันตรายกังวลกับสิ่งที่เคยทำกับพวกข้าเคยลบอารยธรรมของพวกข้าและเคยเข็นฆ่าพวกข้าจนเกือบสิ้นตอนนี้ใจของพวกเจ้าคงตั้งคำถามสินะถ้าวันหนึ่งพวกข้ากลับมาพวกข้าจะทำเช่นเดียวกับที่พวกเจ้าทำลงไปหรือเปล่าข้าขอตอบตรงนี้ในฐานะผู้มีสายเลือดของเอลูอาและนาทูล่าว่าพวกข้าให้อภัยพวกเจ้าแล้วทันใดนั้นเจ้าหน้าที่แอนนาได้พูดสวนขึ้นมาอย่างตกใจเดี๋ยวนะที่เธอพูดคือเธอเป็นลูกหลานของเอลูอาและนาทูล่านั้นเธอก็เป็นผู้นำของเผ่าพันธุ์นะสิใช่ข้าเป็นองค์เหนือหัวของเหล่าทายาทแห่งจันทราและข้ากำลังจะตายแอนนาเสียงเครื่องวัดชีพจรและความดันแจ้งเตือนภาวะวิกฤต SCP-1000 มองไปที่แอนนาด้วยแววตาที่อ่อนโยนและพูดว่าข้าชื่ออุโมวันนี้เจ้ายังไม่ได้เปิดเพลงเลยนะสหายข้าเจ้าหน้าที่แอนนาเปิดเพลงโปรดของเธอในโทรศัพท์เพลงได้เริ่มเล่นขึ้นข้าชอบเพลงนี้มาก SCP-1000 พูดประโยคสุดท้ายด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาและเสียงเครื่องจับชีพจรก็ดังลากยาวพร้อมกับบทเพลงที่ค่อยๆเล่นไปอย่างช้าๆไม่ต่างจากน้ำตาของเจ้าหน้าที่แอนนาที่ไหลอัดแก้มหลังจากเหตุการณ์การเสียชีวิตของ SCP-1000 ในปี 1998 ผู้อำนวยการโจได้ให้ทีมเซต้านำร่างของ SCP-1000
ไปฝังบนเทือกเขาหิมาลัยบริเวณเขตพื้นที่ห่วงห้าม โดยในแต่ละปีเจ้าหน้าที่แอนนาจะนำดอกไม้ไปวางไว้ที่หลุมศพของ SCP-1000 เสมอ เช่นเดียวกับปีนี้เจ้าหน้าที่แอนนากำลังเตรียมตัวเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้น เธอกำลังจัดเตรียมของลงใส่กระเป๋าเดินทางจู่ๆเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เจ้าหน้าที่แอนนาได้กำลังเดินไปหยิบโทรศัพท์ทันใดนั้นมีบางสิ่งพุ่งชนเข้าที่กระจกหน้าต่างจนแตกเจ้าหน้าที่แอนนาตกใจเป็นอย่างมากเธอเดินเข้าไปดูสิ่งที่พุ่งชนบานกระจกอย่างระมัดระวังสิ่งที่เธอเห็นนั้นมีลักษณะเหมือนแมลงเต่าทองแต่ขนาดใหญ่กว่ามากขนาดของมันใหญ่กว่าลูกบาสเล็กน้อยมันค่อยๆพลิกตัวของมันขึ้นแล้วปีกของมันก็ค่อยๆกางออกทำให้เห็นภายในของมันที่มีลักษณะกวงและมีสิ่งของอยู่ในนั้นของสิ่งนั้นเป็นกิ่งไม้เรืองแสงสีฟ้าเมื่อเจ้าหน้าที่แอนนาหยิบมันขึ้นเจ้าแมลงประหลาดหุบปีกแล้วบินออกไปทางหน้าต่างด้วยความเร็วทันทีเจ้าหน้าที่แอนนาจ้องมองข้อความที่สลักบนกิ่งไม้นั้นมันสลักไว้ว่าแด่สหายของข้าเสียงโทรศัพท์มือถือของเธอดังขึ้นอีกครั้งปลายสายคือผู้อำนวยการโจคุณทำอะไรอยู่กว่าจะรับได้แอนนาคุณต้องมารายงานตัวโดยด่วนเพราะตอนนี้เจ้า SCP-1000 ที่เคยฝังไว้เมื่อ 24 ปีก่อนมันได้หายไปแล้วนี่คือปฏิบัติการเฉพาะกิจขอย้ำอีกครั้งว่าทีมต้องการคุณเพื่อนๆคิดว่าพวกเกียรติกำลังสร้างนครแห่งใหม่ของพวกเขาไว้ที่ไหนบนโลกของเราคะพิมพ์บอกกระเทียมบ้างนะคะสำหรับวันนี้กระเทียมขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังกระเทียมหมาต่างดาวกระเทียมขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ